พอเราคบเพศที่แตกต่างกันอะวิธีการเอ็กซ์เพรสของเราต่างไปไหมเช่นเราอยู่กับผู้ชายบางทีเราอาจจะตัวเล็กเราอยู่กับผู้หญิงเรายังเป็นตัวเล็กไหมอะไรเงี้ย อาจจะตัวเล็กกว่าก็ได้ฮะ อ๋อ แล้วเวลาสมมุติแบบไปเจอคอมเมนต์ที่แบบเหมือนแบบเนี่ยทอมหรืออะไรเงี้ยเขาจะชอบแบบทอมตรงไหนแบบสวยจะตายสวยจะตายอย่างเงี้ย หนูอยากรู้ว่าพี่มีattitudeยังไงเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าเห็นพี่เชียร์แล้วเชื่อว่าพี่เชียร์จริงๆน่าจะชอบผู้หญิงแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่าสวัสดีพี่เชียร์ค่ะยินดีต้อนรับรายการนี้ชื่อยังไงไหนเล่ามันก็คือเล่า แล้วมี เล่า เพื่ ไป อน เรื่อย สาวแบบยังไง พี่ ไหน แบบ เล่า ยังไงเราไม่เล่าไหม ไม่ได้ พี่กลัวแล้วพี่เข้ามุมอยู่ตอนเนี้ย ยังไง โดน ไหน ลุม เล่า อะ หน่อยยังไงไหนเล่าหน่อย เล่าอะไร เล่าเรื่องความรักอะซึ่งเราต้องแปะมือกันว่าเราจะเป็นเพื่อนสาวที่เปิดใจกันทุกเรื่อง โคตรน่ากลัวเลยอะ หนูว่าเคยเจอพี่เชียร์แต่เราเคยเจอกันผ่านๆมีใครเคยเจอพี่เชียร์มาก่อนปะ ฉันเจอพี่เชยในทีวี ใช่ ใช่พวกหนูก็เจอพี่เชียร์ในทีวีตั้งแต่เด็กพี่เชียร์อยู่ในวงการนานเท่าไหร่แล้วขอโทษ โอ้ยเดี๋ยวนะถ้า ก็แบบ15ใช่ปะ 2002อะ 2002 2002นี่2000อะไรแล้วอะ2025 พี่เชียร์คือมิสที อุ้ย น มิสทีน2002 สุดๆอะ ถาม แล้วก็เราก็ได้ อยากรู้ว่าระยะเวลาตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปหลายคน ตัวตนเรา เปลี่ยน แต่ก่อนเลยเป็นยังไงแล้วตอนนี้มันเป็นยังไง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนก่อนแล้วกัน สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนคือความไม่คาดหวัง คือเป็นคนชิวๆพี่เชียร์แบบทำงานด้วยความแบบไม่คาดหวัง เอาตั้งแต่ประกวดแล้วนัตตี้คือแบบคิดดูว่าสภาพอย่างพี่ไปประกวดนางงามมันเป็นไปไม่ได้ พี่ อยู่ สวย แล้วอะ ทำไมพี่รู้สึกว่า ทำไม พี่ พี่ เป็น รู้สึ ค ก น แบบนั้น ห้าวๆหรอ มันเหมือนเด็กผู้ชาย มันกระปอกกระแป๊กมันเล่นบาสมันแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอโมเดลลิ่งเขาแบบเอาเราไปส่งอะแล้วก็แบบอารมณ์ไหนอะจะได้หรออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเขายังต้องเอาวิกมาใส่อยู่เลยนะเพราะว่า คือเป็น ผม ออโต้แฮร์ให้มันยาว ผมสั้น แบบเด็กโรงเรียนแบบศึกษานารีมันติ่งหูอะไรอย่างเงี้ยยังโตไม่ทันมันก็อาจจะด้วยความไม่คาดหวังด้วยพอมันความไม่คาดหวังมันเหมือน มันเลย แบบ สบาย มันเลยสบายมันเลยดูไม่แบบ เสน่ห์ นางงามจ๋าอะไรอย่างเงี้ยหัวเราะก็หัวเราะในขณะที่บางคนอาจจะแบบฉันต้องสวยไว้ตลอด ต้องคลิป อะไร ลุ เงี้ ก ยพอมันเอนจอยแล้วกันพอมันเอนจอยอ่ะแล้วมันเลยกลายเป็นว่าอ้าวได้เฉย แล้วตอนที่พี่เชียร์ได้พี่เชียร์รู้สึกไงอะการที่พอเราไม่ได้คาดหวังแล้วเชื่ออยู่ดีๆได้ว่ะ ที่หนึ่งเลยนะ มันก็งงนะใช่ที่หนึ่งเลยนะพี่ก็คิดอย่างเงี้ย เลยนะ มันมาได้ไงว่ามันมาเรื่อยๆด้วยนะมันมาแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วพอแบบเราได้เข้ามาทำงานในวงการอ่ะมันก็เหมือนมันมาทำแบบเฮ้ยฉันไม่คิดว่าฉันจะได้ทำอ่ะมันก็เลย enjoy เหมือนชีวิตก็นำพาเรา ใช่แต่ตั้งใจนะพอได้มาทำงานคือ enjoy แต่ตั้งใจเพราะเรารู้สึกว่าโอกาสเนี้ยมันไม่ใช่โอกาสที่มันจะเป็นของเราปะวะ แสดงว่าเราก็ อะไรงี้ย ชอบในสิ่งนี้เหมือนกั เหมือนแบบ พทำแล้วชอบ ได้ทำแล้วภูมิใจ พี่เชียร์ชอบอะไรสุดคะหมายถึงว่า ถ้าเป็นนักแสดงเป็นนางแบบนางงามอะไรเงี้ยพี่เชียร์ชอบอะไรที่สุด คิดว่าพาร์ทไหน พี่รักการเป็นนักแสดง ชอบความแสดง แต่พี่ชอบทำพิธีกรใช่คือนักแสดงมันเป็นจุดกำเนิดแล้วกันตอนเป็นจาอย่างเงี้ย เล่นจากกีตาร์ แล้วหนูชอบเป็นจา แต่ความรักอะ หนูร้องเพลงได้เยอะมากเลยอ่ะตอนนั้นอะ 5 4 3 2มา แต่ วันนี้ก็ไม่ว่าพวกนี้ ชาวใจไหนก็ไม่ว่า ไม่ว่างอย่างเงี้ยมันแบบ คือมันแต่ว่าตอนนั้นมันเราคือมันเหมือนเรารักตัวละครแบบอยากให้เขาเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะตอนนั้นนะหนูจิ้นเบอร์นั้นเลยอ่ะหนูแบบเฮ้ย มัน แก ดี นี้ อะ แก มันดี นี้ อะ แต่พี่อะเอนจอยแรกคืออะไรรู้ป่ะพี่ได้เจอน้ำและพีพัฒน์ อุ้ยทำไมพี่เป็นแฟนของเขาหรอ ทุกคนย้อนไปตอนนั้นน้ำและพีพัฒน์แบบ คือที่ตัวท็อป คุณชายตัวท็อปมาก ก่อนที่เขาจะถือแก้วในวันเนี้ย คือแบบให้ย้อนไปตรงนั้นคือแบบเอาจริงนะ เขาเป็นพระเอก จุฑาเทพ 5 คนรวมกันยังไม่ นานแล้วนี่ยังสู้ หมายถึ ยาง ก ความเป็นคุณชายนะนั่นแหละคือตื่นเต้นแรกอย่างเงี้ยนั่นแหละ แล้วอะไรคือจุดที่ต่างที่เรารู้สึกว่าจริงๆเราเปลี่ยนไปเยอะเลยว่ะ เปลี่ยนไปเยอะคือมันแต่ก่อนมันจะมีความงอแงมันจะมีความแบบเอาตัวเองบ้างเพราะเราเข้ามาตั้งแต่เด็ก แล้วบางทีมันมีโมเมนต์ที่แบบฉันไม่อยากมากองฉันอยากไปเรียนพิเศษอะมันมีโมเมนต์แบบอยากจะแบบพี่ขอออกไปเรียนพิเศษได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันยังเอาตัวเองอยู่ไงแต่แบบพอโตขึ้นมันก็จะเริ่มมีความแบบเข้าอกเข้าใจเห็นใจผู้อื่นขึ้นเห็นใจผู้อื่นขึ้น เพราะว่าจะเก็บพูดว่าพี่น้ำอ่ะเป็นเหมือนแบบหูยในยุคนั้น ๆ ก็เลยอยากรู้สเปคนั่นแหละว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนใจเต้นกับคน appearance แบบไหนเป็นพิเศษไหม เอาเป็นท้ายก่อนแล้วกัน คือจริงๆจะชอบฟีลแบบลูกครึ่ง อ๋อ ลูกครึ่งแบบเอเชียนกับฝรั่งอย่างเงี้ย เกาหลีอเมริกัน อะไรอย่างงั้นมีฟีลนะ มีเรฟไหมคะเรฟ โอ้ถ้ายุคเก่าเลยนะทาเคชิอย่างเงี้ยแต่ถ้าผู้หญิงก็ฟีลแบบอุ้ยทำไมเล็บฉันเก่ามากเลย ลอง แบบ ลอง ลีอาร์ดิซอนอย่างเงี้ย
เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น สวยมาก น่ารักมาก หนูชอบเขาเหมือนกัน เกิร์ลคลัชมากเลยอะดิซอนอะ อ๋อ แสดงว่า ชอบ ก็เกิดการฝรั่งเอเชียนทั้งคู่ อะไรอย่างเงี้ย เรายุค ประมา นั้ ณ นเรฟเฟอเรนซ์แต่งหน้าต้องคนนี้ ใช่ไหม คือวายบางอย่างมันจะแบบถ้ามันมีความอินเตอร์ก็จะรู้สึกว่า ใช่ น่ารัก ใช่แต่ยังมีชอบความเป็นเอเชียนอยู่อันนี้อันนี้เป็น appearance ข้างนอก อ่ะ แล้วนิสัยที่รู้สึกอุ๊ยอย่างนี้มีเสน่ห์จังเลย ต้องมีความแบบสมาร์ทในอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้หมายความว่าต้องเรียนเก่งต้องทำอะไรมันจะเห็นถึงความสมาร์ทในการแบบตัดสินใจบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือโบสเลยนะคะถูกไหม ใช่ใช่ใช่ แสดงว่าต้องมีความเป็นผู้นำนิดนึงปะ นิดนึง หมายถึว่าชัดเจนบางอย่าง มีความเป็นผู้นำแต่มีความเป็นผู้ฟังที่ดี อ่า ช่วยคิดได้อะไรอย่างเงี้ยสมมุติถ้าแบบฟังอย่างเดียวเลยแล้วแบบ มันก็ ไม่ใช่คิดก็ มันก็ง่อมอ่ะมันอ่อมอ่ะแต่แบบหรือถ้าจะนำอย่างเดียวไม่ฟังก็รู้สึก มัน โอ้ ก็ โหมันไม่ มัน ไม่ ก็ดู ได้ ดอมิเนนต์เขาบอกว่าตอนสมัยก่อนคือพี่เชียร์ฮอตมาก คือมีคนตามจีบแบบเยอะมาก ส่งดอกไม้ส่งเค้กจริงหรือเปล่า ก็มีบ้างแต่ไม่ได้ฮอตแบบอย่างนั้นนะเอาจริงๆเป็นคนที่แบบ แต่หนูดูในรายการมาเยอะมาก ทุกคนบอกว่าพี่ฮอตหนู หนู เช็ค นี่เป็นคนธรรมชาติ คน ที่เป็นคนธรรมชาติ หนูไปดูพี่ซีพี่เอมี่มาเขาบอกว่าพี่เชียร์คือแบบเข้าแถวเรียน พี่ จีบ พี่สีด้วย พี่ซีเนี่ยชอบพูดอยู่ได้ว่าแบบคือชอบแซวคือพอมันสนิทกันมากชอบแซวแฟนเก่าอะไรเงี้ยคือแบบอีพี่ซีหาเรื่องมาก แต่ไม่คือจริงๆยังไม่ได้เป็นแฟน ไม่ เก่า ได้เป็นแฟน แต่เขาแค่แบบ มันมีช่วงที่รู้สึกดีต่อกัน อ่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็คือเหมือนไม่ได้ไปถึงขั้นโคบ ไม่ได้ถึงขั้นนั้นไม่ได้ถึงขั้นนั้น น่ารัก เขาเรียกว่าอะไรแล้วเวลาเราชอบใครอ่ะคือเราเอ็กซ์เพรสยังไง สมมติในบรรดาผู้คนที่เข้ามาหาเรา เราจะเป็นคนที่แบบคนนี้เรารู้สึกดีเราแสดงออกเลยไหมหรือไม่หรือเราเป็นทางเก็บทรงเราเป็นทางไหน เก็บทรง เก็บทรง แต่จะเงียบไปเลยนะจะแบบจะ เอาเหรอ จะ จะเงียบจะ จะนิ่งขึ้น เพื่อนจะรู้ไหมเพื่อนจะรู้ เพื่อนจะรู้แล้วก็จะมีความแบบชอบไปดูแลเขาแต่จะไม่แสดงออกให้เขารู้นะก็จะแบบคอยแบบไปสมมติแบบจะคอยสังเกตเขาเป็นพิเศษอ่ะสมมติเขาจะเอาอันนั้นก็เดี๋ยวหยิบให้หรือ เป็นสายเนียน เป็น แล้ว สาย คิดว่าเขารู้ไหม ไม่ คน รู้ ที่เรา ก็มีนะ ไม่รู้ คน ไม่ เรี รู้ ยน ก็ เกิน มี เหรอ เขา เรียนไปเลย ไม่กล้าคือเป็นคนไม่กล้าจีบคนนะจริง ๆ แล้วแล้วพี่เชียร์เป็นคนที่แบบว่าชอบคนอื่นก่อนปะหรือว่าเราต้องรอให้เขาเข้ามาหาเราถึงจะแบบ ก็จะเป็นฟีลแบบจริง ๆ แล้วอาจจะรู้สึกดีกับเขาก่อน แต่จะไม่ทำให้เขารู้แล้วแบบอาจจะแบบไปเทคแคร์เขาจนเขารู้สึกดีแล้วค่อยแบบอะไรอย่างเงี้ย แนบเนียนแนบเนียน จริงๆพี่เชียร์ก็เนียนเหมือนกัน แน นะคะ บเนียน เราชูสแล้วแต่เราแบบเนียน แต่ไม่ได้ทำอย่างนี้กับหลาย ๆ คนในทีเดียวไม่ใช่ทำแบบ ทีละคน คนเดียวอย่างเงี้ยแต่มีแหล่งข่าวบอกว่าพี่เชียร์บอกว่าพี่เชียร์เพอร์ซีฟว่าเต้เป็นคนเจ้าชู้หมายถึงว่าคนอื่นอะมอง คน ว่า อื่น พี่เชียร์ มองว่าเชียร์เป็นคนเจ้าชู้ เพราะอะไรอะหมายถึงเราไปทำอะไรให้เขาคิดอย่างนั้น เฟรนลี่หรือเปล่าไม่ อ๋อ รู้ อาจารย์อย่างนั้น แล้วเรารู้สึกกับตัวเองยังไง เฮ้ยเราเป็นคนแบบซื่อสัตย์มากซื่อสัตย์มาก ไม่เจ้าชู้เลย ไม่เจ้าชู้ไม่เคยคุยหลาย ๆ คนพร้อมกันอย่างเงี้ยคือไม่เคยแม้แต่จะคบแบบซ้อนหรืออะไรไม่มีด้วยเป็นเด็กดีมากแต่คนชอบคิดว่าแบบ ชอบคิดว่าเจ้าชู้เหรอ พอพี่เชียร์แบบห้าวๆซ่าๆคนเลย อาจจะ คนเลยแบบ ซ่า เหมือนเทคแบบนั้น แล้วจริงๆพี่เชียร์ซ่าปะซ่าแบบว่าซิลไปเที่ยวแล้วก็แบบ ฟิลไปเที่ยว เฮลเฮ้ย สม แก มติว่า นู่น ไป นี่ เที่ยวแล้วคนนี้แบบน่ารักก็จะแบบ approach อะไรอย่าง เขา เงี้ เรียกว่ากล้าแซวกล้าหยอกอ่ะ เอาจริง ๆ นี่ไม่เที่ยวด้วยซ้ำเนี่ยชอบเที่ยวแบบเที่ยวกลางวันอะ เอาเที่ยวกลางวัน ไม่เที่ยวกลางวัน กินข้าว กินข้าว กิน อะไร ของ เงี้ย อร่อย ไปทำอะไรไปอย่างเงี้ยแบบชวนไปแบบแอดเวนเจอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าไปกลางคืนอย่างเงี้ยไม่ค่อยไป แล้วถ้าแฟนเราชอบเที่ยวกลางคืนนะ ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงได้ไหม ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงได้แต่ว่าอาจจะแบบแบบสื่อสารหน่อย ต้องสื่อสาร สื่อสารหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบจริง ๆ จะเป็นคนค่อนข้างให้ใจนะคือถ้าคบกันแล้วแบบถ้าบอกอย่างเงี้ยโอเค trust หรือแบบจะกลับแล้วบอกหน่อย ต่อให้เรานอนไปแล้วก็บอกให้เรารู้หน่อยอย่างเงี้ย บอกว่าจะกลับเที่ยงคืนกลับตี 3ได้ไหม แล้วแต่โอกาส เขารายงานทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงเลยนะ เฮ้ยรายงานบ่อยก็ดูแปลกๆเหมือนกันเนาะ ดูแบบว่าร้อนตัวแบบเที่ยงคืนครึ่ง พี่เป็นคนใจเย็นหรือใจร้อนอะ ใจร้อน ใจร้อนอ๋อเหรอ ใจร้อน มักจะใจร้อนกว่าแฟนไหม มักจะใจร้อนกว่าไหมหรอถ้ากับแฟนไม่ค่อยนะจริงๆแล้วแต่ถ้ากับเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะแบบค่อนข้างแบบอยากตัดสินใจเลย เข้าใจแต่ว่ากับความรักคือเราเป็นคนยอมค่อนข้าง ยอมค่อนข้างฟัง แต่ว่าอย่าให้เอะนะอย่าให้เอะแม้แต่นิดเดียวนะ มันจะ จะ เอะต ก ลอด ลายเป็นแบบจากแบบสมมติจริงๆไม่อยากเช็คโทรศัพท์อะแต่ถ้าอยากให้เอะแบบนิด พอ เดี เอ ยว ปุ๊บ พาสเวิร์ดเลย ถ้าไม่ให้มีปัญหานะอย่างเงี้ย เธอเป็นคนขี้หึงไหมอะ
ห่วง ขี้ห่วง แต่ไม่ได้ห่วงแบบหัวร้อนแบบใกล้ไม่ได้อย่ามาโดนตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะะไร คือ เงี้ย คืออยากทำให้เราไว้ใจ อย่าทำให้เราไว้ใจ เลดแฟกของพี่เชียร์คือคนไม่โกหกไม่ซื่อสัตย์คือไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่ช ข อ อบ อนุญาตเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ไหมคะ เคยใช่คย เราก็รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วอย่างนี้ ใช่เคยแล้วแบบแล้วเขาพอเขาแบบแก้ตัวเราก็ดันเชื่อด้วยนะ เหมือนอยากให้โอกาสอะเพราะแบบเหมือนเราแบบเลือกแล้วอะเลือกที่จะเป็นคนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมาฟาวเอาที่หลังมันเลยเสียใจมากเพราะเราดันให้โอกาสเขาไปแล้ว ใช่ เพราะว่าจริงๆมันมีสกา มันเหมือนมันมีแบบ แผลมันมีแผลเป็นไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วณวันนั้นเราจัดการยังไงเราอยู่ตรงนั้นนานไหมคะ นานนะ คือพอถ้าสมมติแบบตัดสินใจว่าจะให้โอกาสคือให้โอกาสจริงๆอย่างเงี้ย หมายถึงว่าเรารู้เรื่องปุ๊บแล้วเราเลือกที่จะข้ามเรื่องนี้เหรอคะ คุยและเคลียร์ อ๋อ ก่อนคุยและเคลียร์แต่ถามว่าเคยไหมโคตรเคยเลยอะคือแบบไม่ชอบการแบบไม่เขาเรียกว่ามันไม่ซื่อสัตย์รับหลังอะ งั้นถามเป็นนะวันนี้แล้วกัน ค่ะ สมมติเรามีแฟน แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบทำนองนี้ขึ้นคือเกิดการไม่ซื่อสัตย์ขึ้น อืม เราตัดเลยไหมคะ พี่ว่าตัดเลย ไม่มีการให้โอกาส ใช่ พี่ว่าตัดเลยถ้ามันไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ งั้นถามถึงความรักตอนนี้ครั้งนี้นิดนึงความรักของเราเป็นประมาณไหนเป็นความสัมพันธ์แบบไหน มัน ใวั เกิดขึ้นได้ยังไง เป็นประมาณโคจรด้วยรักแล้วกัน ฟังเพลงเขาจะ ชอบเพลงนี้ ฟังเพลงก้อยบ่อยมากชอบมาก ทำไมมันถึงให้ไวบ์นั้นกับเรา หรือว่ามันมาตรงกับความรู้สึ ก็นี่ไงเหมือนว่าฟ้าอยากให้เริ่มต้นใหม่อะ เขาชอบ เหมือนว่าฟ้าคำนี้เป็นใจอะไรอย่างเงี้ย มันมาตรงกับชีวิตเราแล้วคือคุณนั่งสบายมาก มึงคิดว่าอะไรวะ ดีมากเลยชอบแบบผู้จัดการยิ้ม ถึง ฉ่ำ ว่าจังหวะมันนำพาให้เราไปเจอคนนี้พอดีเหรอคะ ใช่ มันนำพาว่าคือเหมือนแบบเป็นคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย แล้วพี่ก็ไม่เคยเห็นเขาก็ไม่เคยรู้จักหรือไม่เคย หมายถึงไม่รู้จักพี่เชียร์ด้วย ไม่รู้ว่าพี่ exist อยู่บนโลกเนี้ยแบบ หมายถึงว่าเขาเป็นคนไทย เขาเป็นคนไทยเขาเป็นคนไหม เขาเป็นคนไทยไหม normally คิดว่า พี่เป็น คนน่าจะต้องรู้จัก หมายถึงว่าพี่เป็น พี่เชียร์ ดารานักแสดงไง แล้วประเด็นคือเขาอะรู้จักแบบเหมือนสมมติแบบรอบข้างในรุ่นเราอย่างเงี้ยรู้จักแบบเคยเห็นอาจจะไม่เคยดูผลงานแต่เคยเห็นอย่างเงี้ยแต่สำหรับพี่คือไม่ ไม่ เค เลย ย ไม่ เห็น exist เลย ไม่ exist เลยอย่างเงี้ย เขาไม่รู้จักชีวิตคำพรเหรอ ไม่รู้เลยจริงๆ อ่ะแล้วยังไงแล้วมันมา intersect กันยังไง ก็เหมือนฟีลแบบเราเป็นน้องรักของพี่คนนี้เขาก็เป็นน้องรักของพี่คนนึงและยายพี่ทั้งสองเขาสนิทกันอย่างเงี้ยเขาก็คงจะเอ็นดูอะว่าแบบเห็นไอ้นี่ว่างอันนี้ว่างแล้วก็ แต่ห แบ มาย บ ถึงจับคู่ให้เหรอ หรอ ประมาณแบบตั้งใจประมาณนั้น ตั้งใจประมาณนั้น เราวอกอ่ะ ใครชอบใครก่อน ความน่ารักคือมันรู้สึกดีพร้อมๆกัน อ๋อ ก็คือค่อยๆจีบกัน มีความเป็นเพื่อนกันอย่างนี้เหรอคะ ไม่เป็นเพื่อนกันเลยอะแต่มันรู้สึกแบบ ตั้งแต่ครั้งแรก มัน เหรอ มุ้งมิ้งอะมันมุ้งมิ้งตั้งแต่ครั้งแรก เหมือน ตั้งแต่ จริง ครั้ โดยธรรมชาติ โดยธรรมชาติอย่างเงี้ย มันเลยรู้สึกพิเศษเนาะกับการที่มันไม่ต้องพยายามแต่มันเกิด ใช่แล้วพี่ก็ชอบด้วยที่เขาไม่รู้จักเรา เพราะว่ามันทำให้ มันส มัน บาย มันไม่ต้องมีพรีจัดความน่ารักของเขาอย่างหนึ่งคือเขาบอกจริงๆเขาจะเซิร์ชก็ได้ถูกป่ะเขาจะเซิร์ชก็ได้ แต่เขาก็จะฟีลแบบไม่เป็นไรเราขอรู้จักเชียร์จากด้วยตัวเราเองดีกว่าอะไรเงี้ย สายตาข้างรักมาก ใช่ จริงๆ พี่เป็นคนข้างรักแน่ สายตาข้างรั ๆ ก สาย เล ตาย วิบวั อะ บเป็นประกาย พี่เชียร์อินเลิฟจริงๆด้วยอ่ะมันรู้สึกออกมาจาก จริงเหรอพี่ร้อนมากเลยร้อนกันมาถามจริงพี่ร้อนมากเลย พูดแล้วดิแล้วร้อนด้วยดิ พูดแล้วร้อน ขอโทษอันนี้ระยะเวลานาน ไม่ได้นานมาก แล้วสำหรับพี่คือเหมือนไม่รู้ว่าด้วยอายุหรือเปล่า ว่าแบบพอเราอายุเยอะขึ้นอ่ะมันจะเหมือนฟีลแบบการตัดสินใจหรือการแบบดูใครสักคนหนึ่งอ่ะมันจะชาร์ปขึ้นอ่ะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าจริงๆอ่ะโดยส่วนตัวพี่เป็นคนดูคนนานมาก กว่าจะคบใครสักคนแบบโอ้โหต้องมีคุยกันต่ำๆแบบต้องมี6 เดือนขึ้นไปอ่ะคือจะแบบไม่รีบเพราะว่าถ้าชอบหรือถ้ารักที่จะคบใครอ่ะคือเราจะเต็มที่ไงเพราะเวลาเราอกหักทีอ่ะโอ้โหยังหมาแต่ว่าพอกับคนนี้มันไม่ได้ดูนานเลยแล้วแบบ รู้สึกได้ก็อยากรู้ว่าคือก็ว่าในเชิงเรื่องเพศอ่ะมันไม่ต่างหรอกความรักก็คือความรัก แต่อยากรู้ว่าพอเราคบเพศที่แตกต่างกันน่ะวิธีการเอ็กซ์เพรสของเราต่างไปไหมเช่นเราอยู่กับผู้ชายบางทีเราอาจจะตัวเล็กเราอยู่กับผู้หญิงเรายังเป็นตัวเล็กไหมอะไร อาจจะ เงี้ย ตัวเล็กกว่าก็ได้นะ อะไร เพราะว่าฉันว่าพอเป็นผู้หญิงด้วยกันมันมีความแบบว่ามันมีความแบบคือผู้หญิงมันมีความเจนโทบางอย่างมั้งที่มัน ใช่ ที่มันจะแล้วมันเจนโทกันด้วยกันเองอะแล้วมันก็เลยเหมือนแบบ เข้าใจแล้วพี่คาแรคเตอร์แฟนเวลาพี่เป็นแฟนพี่เป็นคนยังไง
เป็นอย่างเงี้ย เป็นตัวเล็ก เป็นตัวเล็ก เป็นตัวอ้อนคนอ้อนกับคนถูกอ้อนพี่เป็นคนอ้อนถูกปะ ชุดฉันเป็นคนอ้อนปะ ชอบอ้อนเขา ชอบอ้อนค่ะ อ๋อชอบ ชอบ อ้อน ตัวเล็ก เขา ชอบตัวเล็ก แสดงว่าแฟนพี่จะแบบนิ่งๆหน่อยป่ะคะหรือไม่เกี่ยว เขาดูนิ่งกว่าพี่ เขาจะนิ่งกว่าเป็นคนมีคำสรรพนามไหม จะชอบหาคำที่มันเฉพาะนะ พี่ข้างหลัง เฉพาะ มาก ไป เลย เล ว่ะ ย คือตามมันออกเลยอะว่าพี่เชียร์กำลังมีความรักอะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้ซ้ำกับคู่แบบก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนอย่างเพลงอย่างเงี้ยเราก็จะหาเพลงที่เป็นเพลงที่เป็นเรื่องราวของเขานะ ก็คืออย่าง จะ โคจร จะไม่ใช้เพลงซ้ำใช่ ซึ่งตอนนี้คือเป็นโคจรด้วยล่ะ ก็โคจรได้รักก็เป็นเพลงหนึ่ง คุณก้อยขอบคุณมากค่ะพี่หนูดีใจ ไม่ ที่ทำเพลงแล้วมีคนใช้ มีคนบอกว่าพี่เชียร์ชอบเขาด้วยคุณก้อยนี่ น่าจะชื่นชมปะ ชื่นชมปลื้มน้องก้อยใช่เพราะว่าตอนนั้นเคยไปดูละครเวทีที่ก้อยเล่น โคเซอร์ป่ะพี่ โคเซอร์แล้วเซอร์ไพรส์มากว่าแบบเฮ้ยก้อยเล่นอย่างนี้เลยเหรออย่างเงี้ยชาร์มมิ่งมาก ที่ความรักครั้งนี้อะ แล้วครั้งนี้คือมันมีคอมเมนต์หนูอยากรู้ว่าพี่มีattitudeยังไงเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าเห็นพี่เชียร์แล้วเชื่อว่าพี่เชียร์จริงๆน่าจะชอบผู้หญิงแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วเพิ่งรู้ตัวเคยมีคนพูดคำนี้พี่เชียร์อยากตอบกับคำถามนี้ยังไง สิ่งแรกที่เห็นแล้วรู้สึกยังไง ปล่อยผ่านก่อน เพราะว่ามันไม่มีทางที่ใครจะมาเข้าใจเรื่องราวของเราทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีทางที่จะรู้ว่าความรักที่เราเจอมาหรือว่าสิ่งที่เรามองหาอย่างเงี้ยใจข้างในเราคืออะไรอะแล้วไม่มีทางรู้ว่าความสุขที่เราเจอแล้วแบบเรากำลังแฮปปี้อยู่ตอนเนี้ย appreciate อยู่ตอนเนี้ยมันขนาดไหนอย่างเงี้ยข้อแรกก็วางเฉยไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ถามว่าจริงๆอะก่อนหน้านี้เราเคยคบผู้หญิงหรือเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงไหมเคยนะ อ๋อ ไม่ใช่ไม่เคยแล้วถามว่าจริง ๆ แล้วอ่ะส่วนใหญ่แฟนเชียร์ทุกคนอ่ะเขาก็จะรู้อยู่ดีว่าเราอ่ะเพราะเราเปิดใจอยู่แล้วว่าเราอ่ะเคย ชอบผู้หญิง เราเคยมีความรักกับผู้หญิงนะอย่างเงี้ยแล้วคือถ้าเขารู้สึกตะขิดตะขวงไม่อยากไปต่อนั่นคือ ช้อยส์ของเขาใช่ เพราะนี่คือตัวเราจริง ๆ มันไม่ได้หมายความว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีๆ เราพอคบผู้ชายแล้วไม่ได้ไปต่อมาคบผู้หญิงเลยมันโอ้ยเปลี่ยนกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรออย่างเงี้ย แสดงว่าพี่เชียร์เป็นคนเรื่องความรักเป็นคนโอเพ่นอยู่แล้ว ใช่เป็นคนโอเพ่นอยู่แล้ว ชอบใครก็คือ คนนั้น จะคนนั้น ใช่ไม่ได้ติดว่าเขาจะต้องเป็นเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น โอเค ชัดเจนนะคะ ชัด ทุก เจ คน นใช่ แล้วก็อยากรู้ว่าหลักเวลาเราคบใครอ่ะถ้าสมมติมีปัญหาหรือทะเลาะกันอ่ะเราเป็นสายไหน เราจะเป็นสายแบบนิ่งเก็บไว้ก่อนหรือเป็นสายเอาเคลียร์ให้จบใน1 วันอะไรเงี้ยเป็นคนทางไหน คงจะเงียบนิดนึงก่อน เก็บไว้ก่อนเหรอ เงียบนิดนึงก่อน แต่ว่าไม่อยากให้เกินวันนะแต่ว่าถ้าจะแบบถึงขนาดคุยเลยบางทีแบบเราเป็นคนร้อนอ่ะ อารมณ์มันร้อนทำให้ เราอยากจะ อารมณ์ คูลดาวน์นิดนึงก่อนคูลดาวน์นิดนึงเพราะว่าไม่อยากให้มีความแบบปุ้งปั้งมาแบบเหมือนเกินเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ก็จะรีบคุย เราเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วไหม แต่เวลาโกรธจะชอบให้งอนะ ชอบให้งอ ง้อแต่ไม่พูดอ่ะ ง้อแต่ไม่พูด คือทำคือกระท ทำสิอะไรอย่างเงี้ย ทำสิ นิสัยโคชนีเลยเห็นป่ะคือแบบว่าทำสิแต่อย่าให้ต้องพูดได้ป่ะว่าแบบต้องทำอะไรอะไรอย่าง เข้า เงี้ย ใจ อยากให้ ให้ เรา เรา ต้อง เลยสิ อะไร อย่างนั้นง้อเรา แต่ถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวก็ค่อยๆโยนไพ่แหละ แสดงว่าชอบให้ง้อ ชอบให้งอชอบให้งอ เขาโยนไพ่แจ้งให้ทราบ แจ้งค่อยๆแจ้งทราบนึกออก ำ ปะ แล้วพี่เชียร์คิงก่อนปะ เล็กๆแบบไม่จริงจังอ่ะเล็กๆเป็นคอนเทนต์มากกว่า อะไรที่เราอะไรที่เราสะ จุ ดุ ด ด ไหน ประเด็นแล้ว จุดไหนที่โดนเส้นเรา กอดอกและเป็นบี กอดอกเลยเหรอเอาอย่างเรื่องล่าสุดไหมทำอาหารอย่างเงี้ยแล้วหิวจะกินแล้วเขาไม่ให้กิน ทำไมอ่ะ ยังไม่เข้าเนื้อ แล้วเรา แต่หนูเข้าข้างพี่นะเพราะหนูว่าถ้าหนูหิวแล้ว ใช่หิวอ่ะ เข้าใจ หิวอย่างเงี้ย เราไม่ถึงว่าเวลางอนนี่คือทำยังไงเงียบเหรอ ทำไม หรือว่า กินไม่ได้อ่ะแบบจะแบบทำไมกินไม่ได้ก่อนมันยังไม่เข้าเนื้อแต่หิว เขาทำกับข้าวอร่อย เขาทำกับข้าวอร่อย ข้างรักว่ะอ่ะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเลยขออนุญาตย้อนไปนิดนึงก็อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าในความสัมพันธ์ที่สมมติคบกันมานาน แล้วมันต้องจบลงอะไรอย่างเงี้ย อ่า พี่เป็นคนมองเรื่องนี้ยังไงคะ มันมีประโยชน์หนึ่งที่พี่เชียร์เคยพูดว่าแบบรักกันแหละแต่เรา ไปต่อด้วยกันไม่ได้ พอโตอ่ะสำหรับพี่อ่ะแบบมันก็ต้องมองไปถึงเรื่องการใช้ชีวิตด้วยกันเนาะพอไปมองไปถึงเรื่องการใช้ชีวิตด้วยกันแล้ว มันจะมีบางอย่างที่เราเห็นแล้วแหละ แล้วก็เราก็เคยอาจจะเรสขึ้นมาว่าเอ้ยเรื่องเนี้ยปรับกันยังไงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ไป พอ ถึงตัวตนเหรอคะ
ความสิ่งที่เขาเป็นเราเห็นแอคชั่นเขาแล้วว่าพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แอคชั่นที่มันเกิดขึ้นเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยแล้วพูดขึ้นมาเพื่อให้เกิดการปรับมันไม่มีทางเปลี่ยนหรอกสำคัญมากๆไม่อะไรที่เป็นมันไม่มีทางเปลี่ยนได้ แต่ปรับแล้วเรายอมรับได้แค่ไหนอย่างเงี้ยแต่พอปรับแล้วเรารู้สึกว่าความเข้ากันอ่ะมันยังไม่ได้อย่างเงี้ยเราถึงเอาขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้ามันสเต็ปไปมากกว่านี้มันเป็นชีวิตคู่มากๆ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลังแล้วกลายเป็นว่าพอบางอย่างที่มันแบบความเป็นจริงอ่ะของการใช้ชีวิตมันไปไม่ได้อ่ะก็แค่เข้าใจถามว่าเสียใจไหมแบบฟูมไฟายแบบทำไมอย่างนั้นอย่างนี้แบบมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยแต่มันก็เสียดายแหละแสดงว่าจริงๆแล้วพี่เป็นคนมีโกของชีวิตเหมือนกันไหมคะมีสิ่งนั้นของพี่คืออะไรคะโกในชีวิตเราก็อย่างนึงแล้วมันก็ต้องฟังโกในชีวิตเขาแล้วก็ต้องมาหาโกที่เป็นร่วมกันอีกอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถามโกตัวพี่ใช่ป่ะโกส่วนตัวพี่คือโอ้ทำมาขนาดเนี้ยเรามีเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราจะรีไทร์ตอนไหนเอาเงินที่มีให้มันทำงานแบบไหนหรืออะไรเงี้ยเราก็จะวางของเราไว้ชัดอะบางทีคนข้างนอกมองมาเขาอาจจะไม่ได้รู้นะว่าจุดหนึ่งการใช้ชีวิตคู่มันไม่ใช่แค่ความรักเพียวๆอ่ะคือความรักมันมีอยู่แหละแต่ว่ามันมีปัจจัยอีกมากมายเลยว่ะที่มันส่งผลกับการใช้ชีวิตของเราทั้งคู่ก็มันเคยมีคำถามในรายการพี่ว่าดีมากเลยนะถามว่าแบบเรื่องของความรักอะมันต้องใช้สมองหรือมันต้องใช้ใจมากกว่ากันสำหรับพี่อะเรื่องใจอะยังสำคัญกับตัวเราเองเวลาที่มันเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะสุดท้ายถ้าตัวเรายังข้างในใช่ข้างในเราแก่นเรายังแข็งแรงอยู่อะมันก็จะตั้งต้นและตั้งสติได้เร็วแล้วสุดท้ายแล้วแบบความรักที่มันจะเข้ามาหรือไม่มีก็ตามอะอย่างน้อยตัวเราก็ยังแบบ life go on ได้อย่างเงี้ยแล้วพี่เป็นคนแบบบ้านหนังจีนแต่เด็กมันจะมีประโยคนึงที่มันคลาสสิกมากจอมยุทธถือกระบี่อะแล้วเขาก็จะพูดเท่ๆว่าแบบที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์พี่ก็เลยรู้สึกพี่วางใจไว้กลางพี่วางใจไว้กลางเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องจริงเพราะว่าอาจคบกันรักกันอย่างเงี้ยระแวงทะเลาะกันนั่นก็ทุกข์หรือแม้กระทั่งรักกันจนตายจากกันไปนั่นก็เป็นทุกข์เนี่ยพี่ก็แบบจะยึดประโยคนี้มากตอนที่แบบรักนั้นจบอ่ะพี่ก็แบบไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรแต่ทุกครั้งเวลาเข้าที่ก้อยเจอคนมาเวลาวางใจไว้ที่ไม่มีก็ได้อะมักจะเจอแล้วจะเจอแบบงงพี่จะไม่เคยเข้าใจเรื่องหนึ่งมากๆเลยนะก็คือแบบมันจะมีที่แบบคบกันมานานๆสมมุติคบกันมา10 ปีแบบเลิกไปแล้วพอมาเจอคนใหม่อ่ะบางคน6 เดือนแต่งเลยใช่หรือแบบปีนึงเห็นเยอะนะพี่ไม่เคยเก็ตแล้วพี่แบบทำไมวะมันเป็นไปได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอคนเนี้ยมันเจอแป๊บเดียวแล้วมันก็ทำให้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นไปได้พอวันเนี้ยมันรู้สึกมีความสุขแบบนี้แต่ว่าเราก็มีประสบการณ์ความรักมาประมาณนึงวันเนี้ยมันคาดหวังอะไรกับความรักครั้งนี้แค่ไหนก็คาดหวังอยู่ไหมหรือว่าคาดหวังไหมแบบมันจะใช้คำว่าคาดหวังก็เส้นบางๆนะก็เส้นบางๆแต่ก็ยาวนานที่สุดแบบอยากแบบอยากอยู่อย่างนี้ไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าประโยคที่พี่พูดบ่อยมากกับเขาก็คือแบบรู้สึกโชคดีจังที่ได้เจอแบบดีใจจังไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยทำไมเพิ่งได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไม่แต่พี่ว่าจังหวะเนี้ยมันใช่แล้วเพราะว่ายังเคยคุยกันเลยว่าถ้าเจอกันก่อนหน้านี้ก็ถูกมันใช่อาจจะไม่เวิร์กโล right timing ใช่ right timing กับ right person มั้งคะคู่โหไม่พอเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็อยากรู้ว่าเราอยากมีลูกอยากมีครอบครัวอะไรอย่างนี้ไหมคะไม่เคยอยากมีเลยพี่ไม่เคยอยากมีอันนี้ก้อยถามคือบางคนแบบอ้าวแล้วที่ถามเพราะอย่างเพื่อนก้อยแบบชายเขาบางคู่เขาก็อยากมีลูกเขาก็จะมีแล้วแต่ใช่ไหมแต่ตัวพี่เองอ่ะรู้สึกว่าไม่ใช่ทางใช่แต่ว่าเขาก็เคยถามนะเขาก็เคยถามแต่ว่าพอเรามองหน้าเขาเราก็ก็ความรู้สึกก็เปลี่ยนเหมือนกันนะบางทีมันอาจจะแบบคือสมมติว่าถ้าเขาอยากมีเขาบอกว่าแบบเขาคิดว่าเขาอยากมีพี่เชียร์ก็จะรู้สึกว่าโอเคไหมเอาจริงๆตอนนี้พี่ยังไฟเอาคำตอบนี้ไม่ได้เลยokay แต่ถามว่ามีฉุกขึ้นมาไหมว่าหรือว่าอย่างเงี้ยมีในขณะที่ก่อนหน้านี้สตรองมากว่าไม่มีอย่างเงี้ยเป็นสเตจของชีวิตแหละอาจจะอยู่ที่คนด้วยมั้งกูเจอบ้าพี่เชียร์เคยบอกเขาไหมว่าพอเราเป็นนักแสดงอยู่ตรงนี้บางทีมันต้องมีวันหนึ่งที่แบบคนมันจะต้องเอาหน้าเขาหรือพี่เดินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบจริงๆทุกวันนี้ใช้ชีวิตปกติเลยนะคือไม่ปกติมากปกติมากแอบปิดอะไรทั้งนั้นไม่ใช่ชีวิตปกติเพราะว่าแบบเราโตมาเพื่อใช้ชีวิตอะเนาะคืออันเนี้ยมันก็หน้าที่การงานมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าความน่ารักเขาคือเวลาอยู่ข้างนอกพี่ก็จะเป็นคนระวังให้เขาด้วยซ้ำว่าแบบ
แบบเราอย่าไอ้นี่กันมากเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นแบบสมมติอยู่บันไดเลื่อนเขาก็จะมากอดคอเขาก็จะแบบคือใช้ชีวิตแบบ ปกติ ปกติ คือ มา แอก คชั่นเขามาทำให้เราเฟิร์มในความรู้สึกว่า ใช่เหมือนบางทีคนอาจจะมองว่าเนี่ยเราแบบเหมือนดู ห้าวเท่ ดูห้าวดูแมนดูอะไรอย่างเงี้ยดูแข็งอย่างเงี้ยแต่แบบคือพี่ว่าคนที่มันมองลงไปถึงข้างในจริงๆแบบเขารู้ว่าเราแบบจริงๆเราก็แค่ต้องการปลอบประโลมการดูแลอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีแบบมีสิ่ง ภาษาทางกายหลายๆอย่างที่แบบเขาจะแบบเติมให้เราตลอดเวลามันก็จะเป็นเรื่องที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาสมมุติแบบไปเจอคอมเมนต์ที่แบบเนี่ยพี่เชียร์แบบแบบเนี่ยทอมหรืออะไรเงี้ยเขาจะชอบแบบทอมตรงไหนแบบสวยจะตายอย่างเงี้ยจริงพี่ก็แบบว่าเฮ้ยแบบสวยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย น่ารักจังเลย ตอนเนี้ยชาวเน็ตเริ่มแล้วตามแล้วพี่เชียร์อยู่ที่ไหน ตามแล้ว จะรอไป ทุก ส่อง คนทุกค ใช่ น ปล่อยให้เป็นพื้ ไม่ น ต้อง ที่ ไปตามให้พี่เชียร์ได้ใช้ชีวิตปกติแต่น่ารัก ให้มันเป็นเรื่องธรรมชา ไม่ต้อง ติ ไปตาม เดี๋ยววันหนึ่งมันไอ้นี่ก็แล้วแต่เวลาและโอกาส มาก ค่ะ ยินดีกับพี่เชียร์ด้วย ขอบคุณมากก้อย คำถาม และ สุ ดี ดท้ายที่บอกถามทุกคนว่า ค่ะ สำหรับพี่เชียร์ความรักพี่เชียร์นะวันเนี้ย อืม มันหมายความยังไงหรือมีความสำคัญยังไงกับชีวิตพี่เชียร์บ้าง พี่ว่ามันก็คือเรารู้สึกว่าเราแบบตัวพี่เองอะเกิดมาแบบเหมือนเราเป็นไฟเตอร์มาตลอดอะคือเอาจริงๆเนี่ยมันแค่น้ำหยดเดียวหรือแบบอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องเล็กๆ ที่มันเติมเข้ามาแค่เนี้ยมันก็ทำให้แบบเราก็พร้อมจะวิ่งปูดไปข้างหน้าแล้วอะไรเงี้ยมันคือพลังงานละกันมันคือพลังงานที่แบบ ดี ใช่ มันคือพลังงานที่ดีแบบเหมือนมันจับต้องไม่ได้อะแต่ว่าทำไมมันมีคุณค่ากับเราจังเลย คือความรักที่พูดมันก็ไม่ได้ใช่ว่าต้องเป็นแค่คนสองคนนะ บางอย่างมันรักตัวเองมันก็เป็นสิ่งนั้นได้เหมือนกัน บอกตัวเองเติมให้ตัวเองมันก็ทำให้เราไปข้างหน้ามันจะได้แบบ ไม่ได้หมายความว่าแล้วฉันทำไมฉันต้องมีความรักฉันไม่ได้อยากมีแล้วฉันมีแล้วมันไม่ดีอะก็อย่าลืมที่จะเติมพลังงานให้ตัวเองพี่ว่าสำคัญม พี่เชียร์เคยได้เรียงลำดับอันนี้ไหมคะ อยากรู้ว่าพี่เชียร์เรียง priority ยังไงคือ งานเงิน ความรักครอบครัวตัวเอง โอ้โห เคยได้เรียงปะมันจะเป็น โอ๊ยไม่ แบบ เคย มันเป็นกิจกรรมตอนแบบว่าตอนอยู่ เงิน ความรักครอบครัวตัวเอง อันนั้นวันนี้อะไรคือสิ่งอันดับ พี่ว่าความรักกับครอบครัว เป็นมันอันดับหนึ่งแล้วกันมาอันดับหนึ่งเพราะว่าครอบครัวจริงๆ พี่ทำงานแต่เด็กอะสิ่งที่นึกถึงก่อนก็คือครอบครัวอยู่แล้ว พี่ว่าทำไมมันถึงมาคู่กับความรัก เพราะว่าเรารักที่จะดูแลอย่างนั้นนะแล้วมันเป็นความภูมิใจของเรามาโดยตลอดแล้วกันรวมถึงรักตัวเองเสร็จเนี่ยก็มาเอาตัวเองเป็นอันดับสองก่อนเอาตัวเองเป็นอันดับสอง ดูแลตัวเองให้เวลาตัวเอง ให้เวลาตัวเอง ความรักตัวเอง ใช่ครอบครัวความรักตัวเองแล้วก็พอตัวเองโอเคอะแบบแข็งแรงหรือแบบมี good energy แม้กระทั่งวันที่แบบเราแซดอะคือเราอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งที่เราได้ทำงานในวงการอะในวันที่พี่เคยแบบต้องเสียญาติผู้ใหญ่ หรือเสียสิ่งที่รักมากๆน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนลูกเราอย่างเงี้ยแต่หน้ากล้องเรายังต้องเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์อยู่มันยากมาก แต่พอแบบเรารู้สึกว่าข้างในเราแข็งแรงอ่ะมันทำให้เราสามารถทำงานนั้นได้โดยที่คนดูไม่ออกว่าข้างในเราโคตรแตกสลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ มันก็จะต่อมาที่งาน ตัวเองแล้วก็งาน ใช่พอแบบเราสำคัญตรงเนี้ยแล้วพอทำงานได้ดีอ่ะมันก็อะไรที่เราไม่เคยทำบางทีมันตื่นเต้นกลัวนะแต่พอได้ทำมันภูมิใจ มันเหมือนมันมี energy ใหม่ๆมาเติมพลังงาน ใช่แล้วสุดท้ายมันก็เป็นเงิน แต่ถามว่ามันเงินอ่ะไม่ใช่ไม่สำคัญนะโคตรสำคัญเลย จริงๆเงินก็แบบอยู่อันดับต้นๆได้ แต่ว่าณตอนเนี้ยแบบเหมือนพอเราเรียงแบบนี้มาได้มากพอแล้วมันไม่ได้คาดหวังเงินอ่ะแบบเงินมันเยอะบางทีมันก็ไม่ได้แฮปปี้อ่ะคือถามว่าเงินสำคัญไหมสำคัญมาก แต่แค่ว่าวันเนี้ยถ้าข้างในเราไม่แข็งแรงมันก็เอาตัวเองไปทำต่อไม่ได้เงี้ย ชัดเจน ยากอ่ะยื่นคำถามได้ไหมเนี่ย แต่ดีนะแต่ว่ามันตอบโจทย์พี่นะวันนี้ ตอบโจทย์พี่ณวันนี้ละกัน แล้วคำตอบเรามันก็จะเปลี่ยนไปในทุกๆ ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เงินพี่ก็มาอันดับพี่ ลัด ใช่ป่ะโอเคสุดท้ายพี่เชียร์ ค่ะ ฝากทุกช่องทางพี่เชียร์เลยจะดูพี่เชียร์จะดูได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างจ๊ะ ก็ดูได้ทางไหนบ้างปีนี้กลับมารับซีรีส์ เฮ้ย กลับมารับซีรีส์เหมือนกันก็กลับมาเล่นเรื่องฝนร้านฤดูค่ะช่องโมโนแล้วก็อาจจะมีแบบเกิร์ลเลิฟหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ก้อยเล่นไหมล่ะ รอดู
ก้อยเล่นปะล่ะ เขินเลยเอาจุดนั้นติดต่อมานะคะ เคมีได้ปะ ได้ดี ได้อยู่ โ ได้ ตี้อะเป็นคนเชื่อเรื่อง ไปได้ ว่าเคมีอ่ะมันเกิดขึ้น ไปได้ ได้ตอนนี้สมมติตอนนี้ไม่มีแต่วันเวิร์กให้เกิดขึ้นได้ มันจะมีช่องมันจะมี นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันเดี๋ยวได้ปะ พี่เชียร์เดี๋ยวคนที่บ้านหึงนะ ไม่ ไม่หึง เขา ปะ หึงหรือเปล่า ไม่เขาเข้าใจก็ใหญ่พี่ก็เริ่มเขินแล้วนะได้มาช่วย อุ้ย อัน นี่ นี้ นะ นะคะ ให้ลองดูว่าเคมีประมาณนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ช่องวันแกมมี่ช่อง3ติดต่อ โม เข้า โน มา โมโนได้หมด ก้อยได้ปะ ได้หนูเขินแล้วพี่ ฝาก2คนนี้ด้วยนะคะสำหรับเกิร์ลเลิฟเรื่องต่อไป โอเคทุกคนฝากด้วยมึงกูทำตัวไม่ถูกค่ะ ใครอยากดู พี่เชียร์ด้วย คอมเมนต์มาได้เลยข้างใต้นี้ อยากดูพอร์ตประมาณไหนลองแชร์มาเดี๋ยวมีผู้ใหญ่มาอ่าน พี่เชียร์อยากฝากอะไรอีกไหมจ๊ะ ฝากด้วยแล้วกันค่ะ ถ้ามีโอกาสถ้าได้เล่นกับน้องก้อยด้วย คือถ้าก็ฝากแล้วก็ฝากชาเม่ด้วยแล้วกัน อ๋อชา แม่ของพี่เชียร์ จริงๆขอบคุณน้องๆด้วยที่แบบเคยแบบว่า อ๋อใช่ชาเม่ของพี่เชียร์ ได้เลยค่ะพี่เชียร์ ฝากด้วยนะคะเอาฝากช่อง Cheer Up Entertainment ด้วยแล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่าคลิปอาจจะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่แต่จะพยายามขยัน ฝากกดเอาไว้ก่อน ใช่ฝากกดไว้ก่อนเดี๋ยวจะกลับมาขยันทำค่ะ โอ โอ เค เคฝากทุกอย่างของพี่เชียร์ ฝากพี่เชียร์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆ เราจะพูดชื่อรายการพร้อมกันพี่เชีย อ่ะ ร์ ได้ ยังไงไหนเล่า ได้ ในรูปแบบของพี่เชียร์แล้วพวกหนูพูดตาม ยังไงไหนเล่า ก้อยเธอต้อง โอเค มาทางนี้นะ เดี๋ยวฉันจะทำแบบกรีน อย่างงี้1 2 3 ยังไงไหนเล่า